ริ่มจะเปิด ก็ ไปที่มิกใช่ไหมฮะ ใส่ผ้า ใส่ผ้า ใส่ผงซักฟอกใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ปั๊บ เลือกโปรแกรม เริ่มมิก ถ้าจะอบต่อเนื่องจะต้องใช้นะที่โปรแกรมมิกหรือคอตตอน อ่า นะครับเพราะว่าผ้าดิลิเคทจะอบไม่ได้ นั่นแหละเอามิก นะค อ รับ ย่างเดียวก่อน เลือกมิก ก็ได้ ไล่จากซ้ายไปขวา ครับ เลือกเสร็จแล้วทุกโปรแกรมสตาร์ทมาเป็นน้ำร้อนนะครับ ถ้าไม่เอาน้ำร้อนกดให้ไฟมาอยู่ที่ตัวดอกจัน ดอกจันคือ คืออุณหภูมิปกติ อุณหภูมิห้อง กับตัวนี้รอบการปั่นสตาร์ทมา1,200ถ้าเราไม่อบเราก็สามารถปรับลงได้นะครับแต่ถ้าจะอบยังไม่ต้องปรับนะครับเพราะเดี๋ยวเรา 1,200ดีแล้วถ้าจะ ครับใช่ครับ แล้วถ้าเราจะซักอบก็ต้องกด ถ้าซักอย่างเดียวนะครับ เลือกลดอุณหภูมิลดรอบเสร็จแล้วก็มาปรับเวลานะครับ เวลาแต่ละโปรแกรมจะปรับได้4ช่วงเวลา ถ้าซักอย่างเดียวก็ปรับเวลาแล้วก็กดสตาร์ทได้เลย แต่ถ้าต้องการจะอบนะครับ มาปรับตัวนี้นะครับมากดเวลาว่าจะเลือกเวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วแต่นะครับกดเลยก็วนไปนะครับ เวลาในการอบก็ใช้อยู่ที่ประมาณ45นาทีถึง1ชั่วโมง ครับ ผ้าก็ต้องลดลงเหลือ6กิโลนะครับถ้าจะอบต่อเนื่อง ครับ เรียบร้อยแล้วก็กดสตาร์ท จบ นะพอกดสตาร์ทปั๊บไฟติดประตูล็อกเครื่องทำงานแล้วนะครับ อันนี้คือเครื่องทำงานแล้ว เวลาจะลดลงเรื่อยๆพอจบโปรแกรมหมดเวลาตัวเลขเป็น0ไฟสตาร์ทมันจะกระพริบของมันเองไม่ต้องไปกดแล้วนะครับไฟสตาร์ทกระพริบประตูจะปลดล็อกให้ทุกอย่างยังติดอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีเสียงปี๊ดปี๊ด คือ เตื หลั อง น จากอบใช่ไหมฮะ นะครับ นี่อ หลังจากจบคือจบโปรแกรมแล้วนะครับมีเสียง ปี๊บ มีเสียง ปี๊บ เตือนนะครับเราก็หมุนตัวเนี้ยปิดไปที่0เพื่อปิดเครื่อง อ่า นะครับต้องปิดเองทุกครั้งนะครับเพราะโปรแกรมจะไม่เลื่อนตั้งอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้น อืม นะครับ ปิดเสร็จค่อยเอา เสร็จ ผ้า เรียบร้อยค่อยเปิดเอาผ้าออก โอเค แล้วก็เช็ดขอบยางให้แห้งนะครับเพื่อไม่ให้เป็นเชื้อรา โอเค นะครับ เรียบร้อยขอบคุณ โอเค มากครับ ครับผม